ยังไงมันก็ยังสกปรกเหมือนเดิมแหละไม่ได้เดี๋ยวน้องพูดแบบนี้ได้โอเคนอนค่ะนอนก่อนหนูทำไมนอนก่อนหนูทำไมเฮ้ยซักเสร็จแล้วนะถุงเท้าดำปีเลยซักใหม่เลยแม่แค่กิน